น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมาจากป่าต้นน้ำโครงการต้นน้ำต้นชีวิตคืนความสมบูรณ์ให้กับป่าด้วยการให้ความรู้แก่คนบนภูเขากว่า200หมู่บ้านบริเวณต้นน้ำปิงวังยมน่านต้นกำเนิดของลำน้ำเจ้าพระยา